สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ใครจะมาเล่านิทานให้ฟังนะคะนิทานชื่อว่ากำพร้าปลาโหลดค่ะเพื่อนๆรู้จักปลาโหลดกันไหมคะถ้าไม่รู้จักก็มาฟังนิทานเรื่องนี้กันนะคะนานมาแล้วในจังหวัดนครพนมมีเด็กชายคนหนึ่งอาศัยอยู่กับตายายซึ่งมีฐานะยากจนค่ะแล้วพ่อแม่ของเขาได้เสียชีวิตไปหมดแล้วใครๆจึงเรียกเขาว่าเจ้ากำพร้าค่ะวันหนึ่งช่วงต้นฤดูหนาวเนี่ยน้ำในแม่น้ำเหือดแห้งไปหมดชาวบ้านก็เลยชวนกันไปวิทย์ปลาทุกคนอยากได้ปลาเร็วๆจึงวางแผนให้เจ้ากำพร้าไปนอนกั้นคูน้ำค่ะแล้วเอาดินทับถมตัวไว้เพื่อไม่ให้น้ำไหลย้อนกลับพอน้ำแห้งแล้วทุกคนก็พากันไปจับปลาค่ะได้กันไปมากมายแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านโดยทิ้งให้เจ้ากำพร้านอนอยู่อย่างนั้นโดยไม่ช่วยโกยดินออกไปด้วยนะคะเจ้ากำพร้าก็เลยต้องพยายามลุกขึ้นเองด้วยความยากลำบากปลาก็ไม่ได้เลยสักตัวเพราะไม่มีใครแบ่งให้ค่ะแต่ขณะนั้นเองเจ้ากำพร้าก็เหลือบไปเห็นลูกปลาโหลดตัวหนึ่งค่ะติดโคลนอยู่จึงจับไปใส่กะลาเลี้ยงไว้ที่บ้านเวลาผ่านไปค่ะลูกปลาโหลดก็เจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆจนเจ้ากำพร้าต้องย้ายไปใส่ไว้ในอ่างพอเมื่อตัวใหญ่ครับอ่างเจ้ากำพร้าก็เลยต้องย้ายปลาโหลดไปใส่ไว้ในตุ่มน้ำพอตัวมันใหญ่ครับตุ่มน้ำแล้วเจ้ากำพร้าจึงปล่อยปลาโหลดลงไปในแม่น้ำค่ะปลาโหลดก็เจริญเติบโตขึ้นตามเวลาแล้วคอยว่ายน้ำมากินอาหารคอยพูดคุยมาเยี่ยมเยียนเจ้ากำพร้าอยู่เป็นประจำค่ะจนทั้งคู่สนิทกันเหมือนเพื่อนปลาโหลดเนี่ยรักและสำนึกในบุญคุณที่เจ้ากำพร้าเลี้ยงมาจนเติบใหญ่ก็เลยอยากทดแทนบุญคุณนี้โดยการบอกเจ้ากำพร้าว่าตนจะพาไปที่ถ้ำแห่งหนึ่งซึ่งมีทรัพย์สมบัติอยู่มากมายเลยค่ะแต่ระหว่างทางไปเนี่ยถ้าเจออะไรที่น่ากลัวแล้วก็ห้ามเอ่ยปากพูดหรือร้องเอะอะเป็นอันขาดเลยเจ้ากำพร้าก็รับปากแล้วก็เกาะหลังปลาโหลดไปจนถึงถ้ำสมบัติค่ะกำพร้าเนี่ยเก็บแก้วแหวนเงินทองมาพอที่จะติดตัวกลับไปได้สำเร็จเจ้ากำพร้าก็นำสมบัตินั้นไปขายค่ะได้เงินมามากมายทำให้ฐานะความเป็นอยู่ดีขึ้นกว่าก่อนแต่แล้วค่ะก็มีชายคนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของเจ้ากำพร้าเนี่ยได้สังเกตเห็นว่าเจ้ากำพร้ามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนผิดหูผิดตาก็เลยไปถามว่าเจ้ากำพร้าไปทำอะไรมาตอนแรกเนี่ยค่ะกำพร้าก็ไม่ยอมบอกแต่สุดท้ายก็ทนคำรบเร้าต่อไปไม่ไหวก็เลยบอกความจริงให้ชายผู้นั้นไปค่ะว่าปลาโหลดพาเขาไปเอาทรัพย์สมบัติที่ถ้ำแต่พอชายผู้นั้นรู้เข้าก็เลยเกิดความโลภค่ะก็เลยเอ่ยปากบอกเจ้ากำพร้าว่าให้กำพร้าเนี่ยไปบอกปลาโหลดทีว่าให้พาเขาไปเอาทรัพย์สมบัติที่ถ้ำนั้นบ้างเจ้ากำพร้าก็เลยจำใจต้องไปบอกปลาโหลดค่ะส่วนปลาโหลดนั้นน่ะก็เห็นแก่ว่าเจ้ากำพร้าเป็นเพื่อนกันจึงยอมพาไปแต่ระหว่างทางค่ะได้เกิดฝนตกฟ้าคะนองมีเหตุการณ์น่ากลัวเกิดขึ้นเหมือนที่กำพร้าไปนะคะทำให้ชายผู้นั้นเกิดความกลัวเป็นอย่างมากก็เลยขอร้องให้ปลาโหลดเนี่ยพาเขากลับบ้านแต่ปลาโหลดบอกว่ายังกลับไม่ได้จนกว่าจะถึงถ้ำทรัพย์สมบัติก่อนเพื่อนๆคิดว่าชายผู้นั้นจะทำอะไรคะใช่แล้วค่ะชายผู้นั้นก็เลยด่าว่าปลาโหลดด้วยคำหยาบคายปลาโหลดโกรธมากจึงสะบัดเขาตกจากหลังค่ะชายคนนั้นก็เลยจมหายไปในแม่น้ำโขงแล้วปลาโหลดเนี่ยก็ไม่เคยพาใครไปที่ถ้ำสมบัตินั้นอีกเลยค่ะยกเว้นเจ้ากำพร้าเพื่อนสนิทของเขานะคะเขาก็ยังคงไปมาหาสู่พูดคุยกันเสมอเหมือนเดิมค่ะถึงแม้เจ้ากำพร้าจะมีฐานะดีกว่าแต่ก่อนเยอะก็ไม่เคยลืมเจ้าปลาโหลดที่เป็นเพื่อนสนิทเลยค่ะจบแล้วค่ะเพื่อนเห็นผลกรรมของคนโลภแล้วใช่ไหมคะว่าจุดจบของเขาเนี่ยเป็นเช่นไรใครอยากฟังนิทานเรื่องใหม่ๆจากแคลอีกก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆวันนี้แคลขอลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันพร้อมนิทานเรื่องต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะ